หนุ่มโสดคนต่อไปรักเขาเลยไหมคนนี้รักเลยไหมก็ชอบหุ่นค่ะแต่แบบหนูว่าเขามีความเป็นศิลปินสูงหนูว่าเขาต้องเต้นได้หนูอยากขอดูเอวเขาหน่อยค่ะโอ้อยากดูท่าเต้นมิวสิกมาเดี๋ยวนะทางนู้นดูสนุกมากโอเคเอาพอของดูสนุกพอก็พอดูเกาหลีมากหล่อคุณเปิดไฟเพราะอะไรฮะเขาดูเกาหลีแล้วแบบภาพรวมแล้วคือดูดีนะมีสไตล์มากโอเคมิวสิกมาเดี๋ยวฮะนี่ลักษณะเหมือนคุณแบบว่าเรียกเด็กโฮสต์มาจะให้ดื่มแล้วเดี๋ยวไปยืนนี่เลยไปทำบาร์โฮสกับพี่เถอะได้เงินเป็นแสน